สวัสดีครับพบกับผมค้อนกรันธรรมวงศ์ที่นี่ที่เดิมนะครับเกม Audio Hack นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังนะครับการสร้างเสียง Sound Effect นะครับให้กับเกม Warhammer Odyssey นะฮะซึ่งการสร้างเสียง Sound Effect ในเกม Warhammer Odyssey ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกMagical Sound Effect นะครับก็จะเป็นเสียงเช่นยกตัวอย่างเช่นเสียงการใช้สกิลต่างๆนะครับของตัวละครนะครับภายในเกมนะฮะส่วนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามดูกันได้เลยครับโอเคครับสำหรับการสร้างเสียง Magic นะครับในเกม Warhammer Odyssey นะครับผมก็จะอธิบายฟังคร่าวๆดังนี้นะครับตอนนี้เรามีวิดีโอที่เป็น reference นะครับอยู่1วิดีโอนะครับตัวนี้เป็นตัว Mage นะฮะตัว Mage ก็จะถือไม้เท้านะครับมีอาวุธเป็นไม้เท้าแล้วก็เสกคาถานะครับลองดูสกิลเขาก่อนฮะปึ้มนะฮะก็หมุนตัว1รอบแล้วก็ชูนิ้วขึ้นนะฮะชูมือขึ้นฟึบแบบนี้นะฮะขั้นแรกนะครับผมก็จะทำการแบ่งนะครับวิดีโอนี้ออกเป็น2ส่วนครับส่วนแรกก็คือส่วนที่เขาไล่เวทนะฮะส่วนที่หมุนตัวนะฮะแล้วก็ส่วนที่เวทออกไปแล้วนะครับก็คือส่วน release นะครับเป็น2ส่วนนะก็เซตมาร์กเกอร์ไว้นะครับเป็น cast แล้วก็เป็น release นะครับทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเมจิกนะครับเราก็จะเริ่มด้วยอะไรที่มีความวิงวิงไบรท์ไบรท์ก่อนนะครับก็ผมจะเลือกสร้างนะครับตรง release ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วน cast เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าส่วน cast เนี่ยจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะไปดูตรง release ก่อนนะครับโอเคผมจะเริ่มต้นด้วยการใช้เสียงจาก Pet Shop แล้วกันนะฮะพอดีผมอยากได้เสียงที่มันดูเป็นแบบกระดิ่งหน่อยนะฮะอาจจะลองเลือกดูจากในนี้นะฮะก็เลือกไปที่เบลนะครับก็มีเบลหลายอันเลยนะฮะเราลองดูก่อนนะยังไม่ค่อยโดนใจนะก็จะลองเลือกอันอื่นดูบ้างนะอันนี้น่าสนใจครับเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะโอเคทีนี้มันมี Impact นะครับผมก็จะลองปรับให้มันผมอยากให้เป็นเสียงเบลแบบค่อยๆขึ้นเป็นเสียงวิ่งนะฮะอาจจะมีเขาเรียกมี Attack นะฮะก็จะปรับ Attack นะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะฮะจะทำการบันทึกเสียงก่อนนะตั้งชื่อว่า Sweet Bell แล้วกันนะแล้วก็บันทึกเสียงนะโอเคก็จะทำการควันไทส์มาก่อนควันไทส์ปุ๊บขอดูหน่อยโอเคนะฮะก็ได้ตัวนี้มานะครับแล้วก็จะทำการซิงโครไนซ์เนี่ยที่เราทำมาร์กเกอร์ไว้นะอยู่ตรงนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นถัดมานะครับผมจะลองใส่เสียงประเภทแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเสียงพวกแบบ noise ที่เป็นแบบ sweep นะฮะอารมณ์เหมือนแบบลมพายุนะฮะเนี่ยฮะให้เป็นแบบ effect particle นี่มันขึ้นไปนะฮะก็จะลองทำ noise ที่เป็นแบบลักษณะคล้ายๆพายุขึ้นมานะฮะผมก็จะใช้ตั้งชื่อว่า sweep noise แล้วกันอันนี้ก็จะใช้Retro-Log นะครับก็จะลองดูนะครับเราก็จะปิด OSC 1 ไปนะครับแล้วก็เปิด Noise ขึ้นมานะ
จะขอเป็น noise ที่มันมีความละมุนหน่อยนี่มีความละมุนขึ้นมานิดนึงนะฮะก็จะทำให้มันเป็นมีความเขาเรียกหมุนเหมือนพายุขึ้นไปนะฮะจะลองเชฟปิ้งมันดูก่อนนะฮะลองตั้งค่าหางยาวนิดนึงนะฮะให้มันดูมีความแบบเป็นพายุแบบค่อยๆพัดออกไปนะฮะแล้วก็ลองปรับตัวฟิลเตอร์หน่อยนะโอเคเดี๋ยวลองปรับ envelope ดูนิดนึงนะฮะมันไม่มี decay เลยนะฮะจะลดซัดเทนลงนิดนึงนะฮะพยายามปรับให้ใกล้เคียงกับตัว amplifier นะฮะโอเคดูใช้ได้ขึ้นมานะฮะทำได้นะฮะทีนี้ผมจะให้มันมีความสั่นไหวด้วยนะฮะมันแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะใส่ LFO นะฮะ LFO เข้าไปบังคับตัว cut off ตัวนี้นะฮะเลือก cut off ที่ destination นะครับแล้วก็จะให้สั่นเร็วหน่อยนะฮะโอเคตอนนี้มันยังไม่มีผลนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มเดฟเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มเดฟเข้าไปดูครับเริ่มมีความเป็นมีการสั่นนะครับมีการโมดูเลตแล้วนะฮะจะเร็วไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวลองดูเพิ่มอันนี้ดูนะฮะเพิ่มเดฟดูโอเคประมาณนี้นะน่าจะได้เป็นอารมณ์แบบเหมือนมีความแบบมีเป็นเวทมนต์นะนิดๆนะฮะแล้วก็มีความไบรท์อยู่ด้วยนะฮะโอเคลองอัดดูก่อนนะฮะอันนี้อัดไม่ต้องตรงนะฮะก็เราอัดแล้วก็ค่อยมาไลน์อัพทีหลังนะครับเข้ามาแล้วก็ควันไทส์มันจะนิดหนึ่งนะก็ลองดูโอเคนะอันนี้เป็นเลเยอร์ที่2นะครับทีนี้เรามาดูเลเยอร์ที่3กันครับเลเยอร์ที่3เนี่ยผมอาจจะต้องการพวกเสียงที่มันดูมี Impact นิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็นเสียงแบบ bright นะฮะน่าจะลองเป็นเสียง percussion นะฮะพวกเสียง slate นะครับหรือไม่ก็เสียงพวกแบบวินชามอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันจะได้ดูแบบมีความเป็น magical ขึ้นมานะครับผมก็จะตั้งอยากได้เสียงพวกแบบฟุ้งๆหน่อยนะฮะผมจะตั้งว่า reverb นะครับ reverb bell แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้จะลองไปดูเสียงพวก percussion นะครับก็จะไปดูที่ Halion Sonic นะครับก็เปิด Halion Sonic ขึ้นมาแล้วก็ลองดูเป็นพวกอะไรดีดรัมง่ายๆดรัมปกติ GM ดรัมอะไรอย่างนี้
ผมว่าอันนี้ Stereo GM Kit น่าจะเหมาะสุดนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มไม่แน่ใจว่าในนี้มีอะไรให้เล่นบ้างเบสดัมเลเวลสแนร์ดัมเลเวลนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเพิ่มรีเวิร์บให้มันเอานะครับลองดีลีทดูสิเสียงมันค่อนข้างสั้นนะฮะเราก็จะลองดูโอเคไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปเล่นกับรีเวิร์บให้มันแล้วกันนะฮะโอเคเราลองมาดูที่รีเวิร์บกันบ้างนะครับผมก็จะดูที่ RVB Bell นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะลองใส่ตัว reverb นะครับตัวนี้นะเข้าไปนะ reverb bell นะให้มันมีความฟุ้งนิดนึงนะฮะโอเคแล้วก็ผมจะลองเขียนเข้าไปแล้วกันนะครับนี่โอเคโน้ต B4 นะฮะแรงนิดหนึ่งจะลองเพลย์ดูนะฮะสวีปนี่ดังไปนิดนึงนะพยายามจะให้ตัวเบลนี่มันเด่นขึ้นมานะลดลงอีกนะจะเอาเบลขึ้นนะฮะไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ผมจะลองเขาเรียกว่าอะไรใส่ดีเลย์ให้มันอีกอันนึงแล้วกันนะดูว่าเราจะได้เสียงตรงหางเสียงมันไหมนะฮะเป็น stereo delay นะผมจะลองแบบง่ายๆแล้วกัน answer delay ไม่รู้อาจจะต้องเร็วนิดนึงนะโอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะเข้าไหมนะฮะก็ลดอันนี้ลงไปหน่อยนะลดเบลลงไปอีกนะครับลองย้ายอันนี้แพนไปทางขวานิดนึงนะคราวนี้ก็แพนซ้ายนิดนึงนะครับส่วนสวิตช์เบลให้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมโอเคใช้ได้ครับสำหรับเลเยอร์ถัดมานะครับผมอาจจะต้องการเสียงที่มีความ Impact นิดนึงนะครับอยากจะให้เป็น noise แบบอารมณ์แบบเสียงปุ่มปุ่มเนี่ยคล้ายๆกับ explosion แต่ว่าไม่แรงมากนะฮะผมจะตั้งชื่อว่า impact noise แล้วกันนะแล้วก็จะใช้ตัว Retrolog เดิมนะฮะก็เป็นตัวสร้าง noise นะแล้วก็ปิด OSC ไปนะครับเปิด noise มานะครับจะ
าจะค้างอะไรสักอย่างเอฟเฟกต์ออกไปก่อนนะฮะโอเคเปิด noise เข้ามานะครับแล้วเราก็จะลองปรับประมาณนี้ฮะแล้วก็เชฟสักหน่อยนะมี attack ประมาณหนึ่งสัเทนไม่ต้องเยอะนะแล้วก็เน้น release หน่อยนะโอเคมันก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวแรกที่เราทำไปนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะพยายามให้มันมีหัวเสียงปรับ envelope ดูนะฮะพอเริ่มเข้าเขาแล้วนะเพิ่ม resonance นิดนึงนะแล้วก็ distort เพิ่มสักหน่อยนะฮะประมาณนี้น่าจะได้นะโอเคครับเดี๋ยวเราลองเขียนเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ impact จะสั้นหน่อยไม่รู้ได้ไหมนะต้องลองก่อนอย่าเอาขึ้นมานิดกดเอาน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวลองกดดูนะโอเคจะลองเลื่อนดูนะเดี๋ยวเราลองปรับตัวนี้เพิ่มอีกหน่อยนะฮะน่าจะประมาณนี้ก็ลองฟังพร้อมกันทั้งหมดนะฮะเอ๊ะทำไมเบลเราไม่เดี๋ยวปล่อยรีเวิร์บมาที่เบลก่อนนะโอเคอันนี้เราก็จะเบาลงนิดนึงนะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะใส่รีเวิร์บให้มันนะครับใส่รีเวิร์บให้มันหน่อยนึงนะฮะไอ้ตรงเสียง Impact เนี่ยนะฮะใส่รีเวิร์บให้เขานิดหนึ่งนะจะได้ดูมีความเป็นเมจิกขึ้นมาหน่อยนะลองฟังทั้งหมดพร้อมกันดูฮะโอเคผมลดมิกลงนิดนึงแล้วก็ลดเสียงเขาลงหน่อยนะแล้วก็เอาเบลขึ้น
ก็เบาลงนิดนึงนะต้องหาส่วนผสมที่มันลงตัวนะครับระหว่างเลเยอร์พวกนี้นะฮะโอเคนะก็ตัว release ก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว cast ต่อนะครับตัว cast สำหรับเลเยอร์ถัดมานะครับเป็น cast นะครับ cast spell นะครับผมอยากได้เสียงที่มันดูมีความแบบชาร์จจิ้งนะฮะก็คือชาร์จสเปลเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะลองใช้เลโทโลกทำดูนะครับก็ตั้งชื่อให้เป็นไลเซอร์แล้วกันนะครับแล้วก็ไปเลือกที่เลโทโลกนะตัวเก่งของเราเบานิดโอเคผมจะลองดูเป็นมีอะไรเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวลองเป็น sawtooth ดูก่อนนะฮะ sawtooth ก็จะลองเลือกปรับตัว shaper นะให้มันมีการ sweep นะฮะอยากให้มัน sweep เสียงอะไร sweep นะฮะก็ปรับที่ attack นะครับ ยิ่ง attack เยอะการเข้าถึงหัวเสียงก็จะช้าขึ้นนะฮะตามกันนะครับ sustain ไม่ต้องเยอะครับแล้วก็เพิ่ม release ให้นิดหนึ่งน่าจะประมาณนี้ปรับเป็นแบนพาร์ทนะ drive หน่อยผมจะลองปั่นโดยใช้ LFO ดูนะฮะ เราใช้ LFO 1นะฮะแล้วก็เลือกไปที่ pitch นะครับ เราต้องการให้มันเป็นเสียงวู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 เราต้องการให้เสียงมันโมดูเลตขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะลองดูนะโดยใช้ LFO 1 shape ก็จะเอาให้มันคมหน่อยพอได้นะแล้วก็ลองให้ LFO 2นะครับเอา LFO 2นะครับไปปั่นกับ cut off นะฮะน่าจะพอได้นะครับเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะฮะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ
จะลองปรับ attack ดูนะถือว่าไม่แย่ครับโอเคสำหรับไลเซอร์ตัวนี้นะครับก็มันดูจะมีความแรงไปนิดหนึ่งนะเราก็จะทำการใส่ฟิลเตอร์ให้มันสักหน่อยนะฮะลองดูว่าลองใส่มอฟฟิลเตอร์ให้มันดูแล้วกันนะไม่รู้จะโอเคขึ้นไหมนะเร่งเสียงเขานิดหนึ่งก็ลองบายพาสดูฮะโอ้ดังมากเลยนะครับเดี๋ยวเราอันนี้ไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับอันนี้เราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปฮะลองปรับเราไม่ต้องการโลมากนะครับเราก็จะเน้นย่านที่เป็นมิดแล้วก็ไฮขึ้นมานะฮะโอเคนะครับใส่ฟิลเตอร์เราก็จะเหมือนจะมีความซอฟต์ลงไปนิดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะใส่รีเวิร์บให้มันอีกครับใส่รีเวิร์บให้ตัวซาวเนี่ยมันมีความซอฟต์ขึ้นนะฮะแล้วก็มีความฟุ้งขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมใช้เป็น ambient bright นะฮะลองไม่ใส่ดูก่อนเพิ่มมิกขึ้นมานิดหนึ่งโอเคเสียงมันดูเหมือนอยู่ในห้องมากเกินไปนะครับผมจะลองอันที่มันฟุ้งกว่านี้นะฮะลองเป็น Cathedral Bright แล้วกันนะฮะลองเป็น Dark สิอาจจะต้อง EQ กันนิดหน่อยนะฮะเราจะต้อง EQ เขานิดนึงนะฮะเราก็จะใส่ EQ ให้เขานะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยต้องการเสียงเสียงโลนะฮะมันจะดูทำให้ดูเป็นโรบอทนิดนึงโอเคเดี๋ยวเราจะลอง EQ เขาดูสักนิดหนึ่งนะฮะก็ผมจะทำการโลคัตไปเลยนะฮะโลประมาณนี้น่าจะโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปดูที่รีเวิร์บอีกทีหนึ่งนะฮะลองเปลี่ยนหน่อยละกันเป็น Cathedral Warm นะแต่พอได้นะ
ประมาณนี้นะฮะเราปรับ resonance ให้มันน้อยลงนิดนึงโอเคครับสำหรับเลเยอร์ถัดมานะครับผมอยากได้เสียงที่มันดูมีความเป็นก๊อดหน่อยนะครับมีความเป็นแบบเหมือนอยู่ในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเมชนะฮะเราก็จะลองเป็นเสียงพวกแบบว่าเสียงควายเออร์แล้วกันนะฮะควายเออร์ไบรท์นะฮะสวีปก็จะใช้เป็น Halion Sonic นะครับจะลองหาเสียงที่มันมีความเป็น Sound Effect หน่อยนะจะลองดูพวกอะไรดีอันนี้ก็ดูพอได้นะฮะแต่ว่ายัง bright ไม่พอนะเดี๋ยวลองดูอันถัดไปไม่ได้ลองดูเป็นคริสตัลใส่ไปหน่อยอันนี้อาจจะพอได้นะฮะเดี๋ยวลองดูแต่ว่าผมไม่ต้องการ Impact นะฮะจะลองปรับ Attack ให้มันเพิ่มขึ้นดูนะ Delete น่าจะพอได้นะฮะอันนี้ขออีกทีแล้วกันจะลองตัดให้มันเลื่อนให้มันพอดีดูนะฮะโอเคเริ่มมีได้นะพอได้นะอันนี้ออกดูซินะฮะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะฮะโอเคถัดไปนะครับผมต้องการเสียงจะเป็นเสียงวูชนะฮะเสียงแบบอารมณ์แบบลมพัดขึ้นมานะครับจะได้เสริมการชาร์จนะครับกับตัวไลเซอร์ตัวนี้นะฮะก็จะทำการสร้างแท็กขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะฮะใช้เลตโทโลกเหมือนเดิมนะฮะจะตั้งชื่อว่า whoosh ดีเป็น wind whoosh นะ โอเคแล้วก็จะใช้ noise นะครับใช้ noise ตัวนี้นะผมปรับเป็น ping noise นะฮะแล้วก็ attack คล้ายๆเดิมครับ sustain ไม่เยอะนะครับเน้น release นะฮะตัว envelope filter นะฮะก็จะพยายามปรับใกล้ๆกันนะฮะ
ประมาณนี้น่าจะได้นะโอเคแหลมไม่หน่อยนะฮะเราทำการ edit นิดหนึ่งนะฮะแหลมไปหน่อยโอเคประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็จะใส่ reverb ให้เขาสักหน่อยหนึ่งนะฮะโอเคนี่จะเริ่มพอได้นะเพิ่มเสียงให้เขานิดหนึ่งนะครับขั้นถัดมานะครับเราก็จะสร้างaudio track นะฮะผมอาจจะสร้างเผื่อไว้สัก2 แท็กก่อนแล้วกันนะ2 แท็กนะเป็นสเตอริโอนะฮะแล้วก็ลองเป็นตั้งชื่อ THS Close 1ดูนะผมจะลองเอาเสียงเสื้อผ้าดูนะอันนี้ผมลองเพลย์จากตัวสาวไมเนอร์นะแล้วก็จะเอาเสียง close มาใส่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองดูตัวแรกก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะโอเคเราเพิ่มเสียงให้เขานิดนึงเพิ่มเกณฑ์นะแล้วก็จะลดตัววินวูชลงนิดนึงนะเช่นเดียวกันกับตัวนี้นะฮะเสียงเสื้อผ้าลดลงหน่อยนะน่าจะเพียงพอครับแท็กเดียวนะก็รีมูฟตัวนี้ออกไปนะถ้าจะเพิ่มความสมจริงเข้าไปอีกหน่อยก็อาจจะเป็นเสียงพวกวูชนะฮะผมจะเปิดแท็กเพิ่มขึ้นมาอีกแท็กหนึ่งนะฮะเราก็จะเอาเดี๋ยวเสียงวูชเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะลองดูเสียงวูชเสียงวูชแบบนี้นะฮะใส่ตอนที่เขาเวียงตัวนะฮะลองดูว่าจะเข้าไหมนะอาจจะไม่เข้านะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนอาจจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมว่าเสียงนี้น่าจะเข้ากว่านะฮะตอนหมุนตัวพอดีนะฮะลองเลื่อนดูนะฮะโอเคนะฮะประมาณนี้น่าจะกำลังโอเคนะก็จบไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำเสียงmagical นะฮะ spell นะในเกมWarhammer Odyssey นะฮะก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับ